ลูกหลานเขามั่งสิกะเขาจะได้กินเหรอว่าจีก่อยข้างในจูพอกินนี่แหละครับพี่น้องเอฟซีมาทุกคนเนี่ยอยากกินฝีมือเอฟซีคือกันได้บัตรพี่น้องสูตรอุบลหอมเท่ได้บัตรนะครับจังเลยบ่ใส่ความแล้วล่ะพี่น้องครับนี่ครับเราพ่อปองครับครับครับสวัสดีค่ะพี่น้องสุขสุขจ้าสวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับมีผมบอกแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องหลังมาพูดไปผมมาใส่ต้มผัดตึงพอนี่แหละครับลูกหลานเขามั่งสิกะเขาจะได้กินเหรอว่าจีก่อยข้างในจูพอกินถือกันละมื้อนี้ให้เอฟซีเพิ่นบริหารเด้มื้อจัดเลยครับจัดเลยเพราะว่าจัดเลยเพิ่นสิเฮ็ดให้ครอบครัวกินเพราะว่าแบบอยากแลกเปลี่ยนเนาะระหว่างทางอุบลทางน้องไทยมหาสารคามรสชาติมันสิเป็นจังได๋เฮาเห็นบ่โดนแล้ววันนี้เจ้านี่แหละครับพี่น้อง FC มาทุกคนเนี่ยอยากกินฝีมือ FC คือกันเพราะว่าเขาจะแลกเปลี่ยนกันว่าแต่ละพื้นที่เป็นกินแบบไหนนี่เขาเอิ้นว่าทางคนต่างเฮ็ดเดี๋ยวต้องเก่งใจเนาะคือเก่ามานี่ม้ามเด้อครับพี่น้องม้ามนี่แหละคนทั้งมีแต่เครื่องในครับมีม้ามมีตับครับผมเป็นสิก้อยแค่หน้า30กีบนี่ก้อยเครื่องในซูยี่พอเพิ่นกินกินน้ำกันดิกินน้ำกันพอกินบ่เบิดบ่เมื่อถ้ากินบ่หมดนี่บ่ให้กลับแล้วมื้อนี้ครับผมกินมันหมดเด้อกินมันเบิดเด้ออ๋อคือคู่กันแท้ยอดมากันแล้วครับผมที่จริงแล้วพอว่าบ่ให้เมียดิถ้าฝนตกนอนบ่ได้ถ้าฝนตกคือสารโนดาเรานี่มันงัวนอนบ่เอื้อนี่ละขอให้กินข้าวอิ่มใส่เอาดีครับมาครับมากินข้าวน้ำกันก่อนเด้อโอ้กูมันดูเวียกดูงานเลยครับดูเวียกดูงานมาแล้วมื้อนี้พี่น้องจริงว่าเราตัวนี้มั้ยเอาพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเพราะว่าตอนนี้สิได้ซอยได้หยังเตรียมของแล้วเฮาสิได้มาเบิ่งวิธีการปรุงของเพิ่นอีกเบิ่งเอารสได้กินพี่น้องเฮาหั่นแล้วล่ะเนาะครับประเด็นสิปรุงเนื้อบัตรพี่น้องโอ้ยฝนตกเลยพี่น้องสิบ่ได้ยินเสียงปานใดเด้อใส่ใบมะกรูดเข้าไปก่อนครับเนี่ยใบมะกรูดครับพริกป่นอย่าเห็นแห้งเด้อคุยอยู่ไต่ลมตาเด้อว่าสิปิดตาเด้อพ่อปิดตาไว้นำเด้อครับเบิ่งพี่น้องก็สิได้ง่ายอีกมองบ่นี่นะเบิ่งนึงง่ายก็มาจากข้างนอกแล้วครับอันนี้เป็นข้าวคั่วครับน้องที่พ่อคั่วเองแม่นครับคั่วเองหมดข้าวคั่วกับพริกป่นได้หลายบ่ได้กินแหน่ครับวันนี้พ่อขาดบ่ได้ได้เป็นข้าวเต่าแป้งนัวครับแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องมาเลยสุริยะเลยอ้าววันนี้ใส่เข้าไปครับแป้งนัวบ่ใส่ได้1เขาคั่วได้บ่ขามครับนี่ที่พอว่าเรามากินเข้มมาจัดเกลือให้เราอีกจุดนึงครับแล้ววันที่อาบน้ำมันแก้ผ้าร้อนเลยอันนี้ที่เด็ดของตัวปอมนะครับเด้อน้ำปลาครับเบิ้งหูมันหลดเบิ้งกันนะเบิ้งหูมันแม่คนว่างยาได้ระวังดีๆนะเรียกว่าผมเตือนนะเด็ผมถามพี่ว่าหูขวดน้ำปลาหรือว่าหูบึ้งกันได้ยังไงมันมีคนว่างยาอยู่ระวังดีๆนะใส่ได้ปะเนี่ยโอ้เข้มมาเลยอันนี้ว่างยาแล้วแค่ครับดีงัวคนใส่ขวดไว้เพราะว่าเก็บรักษาไงครับเอาขมนะพ่อเนาะครับใส่เข้าไปประยุทธ์นี่เนี่ยเราเนี่ยประยุทธ์นี่ครับใส่ผมครับผมนี่ข้นแบบนี้ครับต้องการข้นก่อนเด้อครับปล่อยข้างในครับผมสูตรอุบลหอมเท่ได้บัดงานหอมมันจะแสบแผลเอาผักบัวแบบนี้ครับจั
จังเลยบ่ ใส่ผักบัวไปน้ำ คุณแม่ บรรยากาศได้ ครับคนอีกน้อยนึงครับก็ต้องคนหลายคน ที่ บ่ อาบ ให้มัน น้ำดีนี่ แซ่บเดี๋ยวหอมครับแล้วล่ะพี่น้องมาดิ เอาเสียมเอาพอปอมเสียมมึงแน่ เอาอีพอซิมให้เบิ่งแนวเพิ่นว่า ผ่านบ่ผ่านยังว่ากันเนาะ ครับ นี่ เสียบอยู่แล้ว พวดโอ้ใจบ่หวานใจบ่ ซิม เอาสิลองซิมเบิ่งบัดนี้ ปรุงซิมบัด ปรุงสิซิมเอาตับหวานครับอันนี้ก่อน เดี๋ยวใส่น้องอีกหนึ่งเด้อ อีพอ นี่บัด อีพอว่าอยากกินคำหน่อยเด้อว่าจะซิมคำหน่อยแล้วว่าเอาคำใหญ่ โอ้จักเข้มเพิ่นได้บ่มืดผู้จีแตกแล้วแซ่บ ๆของแซ่บเบิ่ง จ้าเดี๋ยวหาข้าวเขาชุดกินจ้า ครับนี่ โอ้ยพี่น้อง ไอ้ลุงมันยาวนี่ ปุ๊ก่อน โอ้ยลุกเลยลุก ข เล อง ย แท้บัดนี้โป๊ะเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับโอ้นั่น เพื่อนกับสั้นมา เอ เนี่ย อ อยากไรอยา มือก สั่นเลยบัด หิว นี้ เขาแห้งพี่น้องหิวเขาแห้ง มือสั่นมือสั่น มือสั่นครับพี่น้อง โอ้อย่าว่าสั่นจังซี่เด้อบ่แม่นว่าพอปอมมาบ่หาให้กินเด้อ ครับ เพิ่นเฮ็ดกินเอง เติมน้ำยาครับไอ้นี่ก็เติมน้ำยาสักก่อนกินเขามาล่อ เนี่ยเพิ่นมาก็ กันโลดเราคิดคนขนาดนี้มัน เขามีบ่เอาลุยเลยบ่ครับ น้ำเลยบัดนี้ เงียบ นำ เอาไว้ เลย ใกล้ บ่ กัน ต้อง จักห เกร น่อย งใจบ่ต้องนำเลย เออเอาบัดนี้ โอ้อันนั้น ครับนี่ครับเอาพ่อปองครับ งา ขาวเลย เอาพวกปอมมันพวกปอม พ่อปองกับพ่อปองนั่นคือ ระวังเด้อระวังกันระวังสอบของตกเด้อนั่นน่ะเอาตั้งข้างในก็ได้ข้างในนี่ คนก็จะ นี่ อะไร ละ วะ เอาตั้งใน แก้วมาปลา หนาจะคล้องเลย เฮ้ยผู้จีแตกเลย ขวมเด้อมาตั้งมันเด้อพี่น้องปั้นเขา อ๋อข ข อ อลุยบนด้วย เบิ่งเขาอีพอเบิ่งครับสีออกมาครับ เอาพี่น้องลุยเลยเด้อครับ มาเด้อครับเอฟซีทุกท่าน พองามโอ้ยเขากระนุ่มพี่น้อง อุ้ย เอาน้ำมาเนี่ย มันจะมาถามว่าว้าเป็นสีเขาว่าแสดงว่าของน้ำของเราเจอครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งตอนตับกันเบิ่งตับตอนนี้พี่น้องบัดเลยใส่บักเพชรพร้อมครับ งานนี่จะว่าใช่ว่าเก็บ นี่ครับสูตรอุบล หวานด้วย โอ้นี่แหละคนน้องมันต้องเห็นด้วยกินเนี่ยมันแสบนัวดิจะทำได้ พอเลย กินเข้าไปเลย พอเลยไม่พอ คือเจ๋งแล้ว ครับผมมาเด้อแม่กินข้าวเด้อ ค่ะเอาเลย ของใส่เลยรถกระทบก่อน เป็นกระเบิดได้ ได้บรรยากาศพร้อมกันเล ไม่ ย อยู่กับพ่อปอมไม่มีติดหลังครับผม 30กีบครับ เพราะว่ามันตกไปเลยนอนกันบ่กลางมุมนอนกันไปเลย งามเลย แต่ว่าพอเพิ่งเล่าว่าเดือนนี้ที่เราพูดถึงนี่มุมมันอะไรกันเนาะ มึงไหนอ้าย แซ่บครับอยากบวชได้ ครับ สมือมิตรเห็ดไห้พะเยปอมกินมันนี้ก็เห็ดไห้กินทุ่มบายเลยเห็นปะ เราจะเห็นดีอยู่ ผมนำเนี่ยแล้วเขาเฮ็ดกินเสียบๆอารมณ์คนก็ดีนะเดี๋ยวก่อน ผมดีใจครับนี่แหละกันโมมีลูกนี่หลานมากินพอกินน้ำมันเนี่ยกินอะไรก็กินแล้วก็ผู้เดียวเนาะ โอ้ย เอาเขาทุกวันแล้วเดือนกันก็มี ว่าปั้นเขาไป ใจเลยคุยเอาจำก้อยจะเป็นว่ามึงเรียกมึงเรียกเงินบ่ตั้งอุบล มีเดียด จะมาเด้อพี่น้องพอได้บอกเรียกเด้อบอกหยอกกันอยู่ว่านี่แหละครับพ่ออุบลเพิ่นเฮ็ดกับเขาวให้กินเพิ่นจาก
กูกินแกหนาววะบัดหนาวเลยวันนี้นะพี่ เห็นเลยรับร้านพี่น้องพวกบอกเพชรถึงใจเลยที่ถึงใจแห้ง ออกมาเลย อบอุ่นแห้งเหรอเป็นหนาวภายในเราอบอุ่นหน่อยครับผมเลยใส่บอกเพชรก็ไม่นั่งนั่นแหละรถให้ได้ลองเรียน เป็นถุงน้องเนี่ย ดูนี่กันเสียงก็ไปได้ยินด้วยพี่น้องเสียงคนจะหลายเลยมันเนี่ยครับอาจจะได้ไต่อื่นเนี่ย เอาต่อเลยบอก ครับ ปักเจ้า เดี๋ยวพอก่อนแล้วก็ธรรมดาเลยเรื่องกินกันแล้วพอช่วงนี้ไปด้วยแล้ว ดูแลเรื่อยๆก็ต้องเกรงใจครับเรื่อยๆก็ต้องอายเรื่องกินเขาเนี่ยถ้าอายก็กิน เขาบอกว่าผมไม่ได้ความรู้สึกผมไม่ชอบมันเลยมันยังรู้ไม่จะว่าดีละ ทำเลยว่า ไม่ต้องมีใจเนาะ ก็ตาใจพี่น้อง เอาเนี่ยอันนี้ไงข้างบนหัวเอาต้นกันก็พอปอมันรู้เอาพอปอมกินข้างใหญ่ต้นกันมันรู้ ก็คุณว่าถึงทำยังไงโซ่เนี่ยคุณว่า ต้นต้นนั่นคือป้อนกันที่ทางนั้นไม่ใช่เอาป้อนกัน เอาเดี๋ยว ยังไม่เลย เดี๋ยวให้ดูว่าคุณพูดเลยกัน ปัญญาเดี๋ยวพอป้อนงูไปยังป้อนได้เนาะ เอาเอา ดูไตไอ้ นี่แหละครับได้ไปเลยนี่ไปต้องห้องว่าอยากด้วยกินโอ้ย ทำโอ้เป็นไงบ้างเว้ย ทำตัวนี้มันอะไร เอา เอามีกระวน มาเลยครับเดี๋ยวคนแต่ว่าจะพอปากก็หลง ไอ้ป้อนเรียกว่าจะ การปวดต้องปวดด้วยไม่ก่อนลงมาเอามันกลับแล้วบอกเรื่องเบิร์ดทางเร็วก่อน นี่แหละก็ปลอดของแท้ พากันแสบบอยกินข้าวลืมถาม เรื่องนี้นั่นแหละนอกก็ปลอดเลยเนี่ย ครับก็เลยมีแต่ได้น้ำไม่ได้ว่าคนมาเพื่อนอีกว่านะ ผมว่าถามมาแต่บอกแม่แล้วเนี่ยแต่บอกพี่มาแม่ ยังบ่พ่อกันกินน้ำมันดีว่ะอยากจะกินน้องเด็กด้วยกินกันแต่ก็เลยว่ากินหลายก็เลยกินหน่อยก็ป่วย แม่เนาะ ที่ทำยังไงแม่ก็เลยทำให้ทั่วมันอ่ะทักม้วนว่าจะนี่แหละได้มาแล้วนี่เนี่ย มันอึ้งมันเป็นตัวปลอมติดข้ามไงมันเป็นอึ้งเลย มันแสบเลย แต่คนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลทุกคนก็ไปมากินดิ ไม่ได้ มาดิ นั่นยังไง เจ้าก็บอกเลยคุณ เวลาลูกหลานเพิ่นมาเล่นน้ำพวกปลอมดีใจพี่น้อง บ่มาบ่เลยดิ สารคำนี้คำสุดท้ายในที่น้อง แซ่บอ่ะเพิ่นมาเสียแซ่บพี่น้อง อยากที่มาลองทิ้งเบิ้ง จะว่ากินเท่าไหร่เยอะกัน
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิให้ FC เฮาอันฝากพี่ฝากน้องจ้ะลาพี่ลาน้อง ทำไงก่อน มันแทนอยู่ แซ่บเนาะ ผมยังแต่พูด เงี้ยงเงี้ยงมาเตะขับตัวเลย เอาครับผมใส่บัวคำนี้นะ อย่างนี้ก็มันมีอย่างไรครับมากินข้าวบ้านพ่อปอมขอขอบคุณพ่อปอมครับในท้องครับอ้ายเพิ่นนะครับนี่ได้มาโชว์ฝีมือให้พอครับอ้ายเพิ่นกินเลย โดนมือเนาะ แซ่บครับแซ่บมาก มือ นี่ พู ก็ ด ที่ แจกเลยกันดู พ่อจะมีไปสักวันครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ